ดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แบงค์ชาแนลจ้า Energy ดรอปมากงง เน็ตที่ดอกสุด Energy ดรอปมากเลยทุกคนมันเศร้ามันซึมมันโอ้โหปรากฏทับไปหมดเลย เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราไปดู Ticket to Heaven EP 5มานะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะกอืลายมาเป็นมการรีแคป Ticket to Heaven นะครับเด็กชายไม่ไปสวรรค์ EP 5จ้า และเช่นเคยนะครับก่อนจะไปพูดไปคุยกันต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะจ๊ะไม่ว่าการจะเป็นการสแกนแล้วก็โอนเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงเลยหรือว่าจะเป็นการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์นะครับอย่าลืมนะครับว่าคลิปเราเดี๋ยวนี้จำเป็นจะต้องกดกระดิ่งด้วยนะเพราะว่าเราตัดเสร็จโปลดเสร็จปล่อยเลยแต่เพราะฉะนั้นแต่ก่อนเธอจะกดกระดิ่งเธอกด subscribe ก่อนนะคะงั้นเธอกดกระดิ่งไม่ได้นะคะอะยอดเริ่มลงแล้ว60ไปลายๆมันเหลือ60ต้นๆแล้วค่ะตอนนี้ยอดunsubscribe อะนะคะ อ๋อ คือหมายความว่าเธอมาดูฉันแล้วเธอยังไม่สับฉันอีกอย่างนี้เหรอ เอเออเธออาจจะอลืสักมเธออาจจะลืมสับหน่อยสักหน่อยช่วยเหลือช่องพวกเราหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเอ็นดูพวกเราด้วยอู้ตายแล้วใช้คำว่าเอ็นดูอ่ะ อืม ดอกเตอร์เดี๋ยวฉัเอ็นดูนต้องสาช่องชราด้วยวช่องล่างฉันขึ้นมาจากขุมล่างสุดแรงมาขึ้นไปหลอกกหลอนแรงเธอ มากแร กดงมากสับ อีเอพีนี้เป็นไงอบ้างทุกคนไหนลองเมาส์โอ้กันเซนะยยังไงไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะมัน มันเหนื่อยอ่ะมันเหมือนบีบหัวใจอยู่ตลอดเวลามันโอ้ยมันอึดอัดอ่ะบีบเนาะแบบมันทุกอนูดีเทลมันเยอะจนแบบไม่รู้จะประติดประต่อจะเริ่มตรงไหนจะไปยังไงอ่ะอืมใครรู้สึกยังไม่รู้แต่ฉันร้อนมากฉันดูฉันซึมร้อนฉันเปิดแอร์24แต่ฉันร้อนดูอีพีนี้เนี่ยเอร้อนอกอร้อนใจร้อนรุ่มสุมซวงละสิเธออ่ะ เออ ฉันคิดว่ามันจะมีธรรมะมากเกินไปคือแบบฉันแล้วมันโอเวอร์โดส เหรอเอาไว้เดี๋ยวเหรอโอ้เขาเข้าไปในกรุงคริสเตียนแนไปสารภาพบาปกันในห้องนั้นน่ะฉันก็แปลกนะอืมไม่ได้สิคนบาปนี่ร้อนหมดเลยเนี่ยฉันจะตายเจออีพีนี้ฉันจะตายเหมือนโดนพึ่งลุมต่อยเขาพาเราไปแบบอยู่ในสถานการณ์นั้นอ่ะใช่อืแต่มเขาพาเราไปในสถานการณ์นั้นแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นตัวละครใช่เหมือนแบบใช่ใช่มันเหมือนเราเป็น แอ observer อบยู่ดีแหละมันเหมือนอืมมันคือเราคือ observer ที่แบบเกาะใกล้มากอ่ะ อืมเป็นป้าข้างบ้านที่อยู่ข้างรั้วตรงนี้เลยอืมเออวิธีการถ่ายทอดเขาอะเนอะมันแบบไม่รู้อะตั้งแต่จริงๆ EP แรกๆแล้วที่พี่พูดถึงเนอะว่าแบบทำไมเราเหมือนเราแอบดูเขาอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยมันถ่ายทอดมันวิธีการถ่ายทำทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับเราแอบมองอะไรบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่อะไรประมาณเออฟิลเนี้ยพูดอ่าไม่ถูกจริงอะจริงอืมมันทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าด้วยอืการดำมเนินเรื่องเขาแล้วแบบเขาพาเราไปแบบไปดูชีวิตสองคนเนี่ยซึ่งอืมเราถามว่าเราอยากดูไหมเราอยากดูแต่เราอยากดูที่มันแฮปปี้ไง อืม มันคือแบบขขอนาดอีกทีออฟขออีกทีเราอยากดูที่มันแฮปปี้ไงเออมันก็แฮปปี้นะลูกมันก็แบบมีความสุขอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเพียงแต่ว่าความทุกข์แล้วก็ความลำบากบนเส้นทางที่จะไปอยู่บนสวรรค์นั้นน่ะมันมีเยอะใช่ไหมล่ะต้องฝ่าฟันขึ้นไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอืฉันว่ามปีนต้นงิ้วยังง่ายกว่าอีก เออฉันว่านใครอนว่าแช่แบบว่าปีนเดี๋ยวนี้ใครกระว่าปีนทะทองแดงใครว่าปีนเดี๋ยวนี้เขามีแต่บอกว่าต้นงิ้วก็แค่ผักชีเออเกระทะทออองแดงก็แค่ออนเซ็นอะไรอย่างจริงเงี้ยลูกใช่ไหมลูกอืมอย่าในเขาบอกว่ายุคที่ไม่ต้นงิ้วกลัวบาปตอนเนี้ยรื่นปรืดลื่นปรืด เออขยันปีนกันจนเรียบไปหมด อุ๊ยอืตายแล้วมแรงมากจิตรลดาเธแต่จอแบบริงไม่ใช่ๆใน อันนี้คือของคนอื่นพูดถึงแล้วมาเล่าให้ฟังคือถ้าในส่วนตัวในพีเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นความรู้สึกว่าผิดแล้วก็ละอายใจต่อบาปที่มีต่อพระเจ้านะจริงๆแล้วว่า judgment ที่มันหนักที่สุดในพีเนี้ยมันคือสายตาคนอื่นสายตาคนรอบข้างการที่ถูกสายตาทุกสายตาที่จับจ้องความกลัวที่กลัวคนอื่นจะรู้มันมากกว่าความกลัวที่พระเจ้าจะรู้สิ่งที่ทำได้ทำไปเพราะว่าในพีเนี้ยถ้าเราดูแล้วปุ๊บเนี่ย มันมีฉากหนึ่งอะที่ชอบมีหลายฉากเลยที่ชอบมีฉากหนึ่งที่เขาตอนที่เขาไปหลบกันอยู่ข้างหลังแล้วอะคลิปปุ๊บก็เดินออกมาปุ๊บเนี่ยเขาสวนทางกับเพื่อนนะมันเป็นลูกแกะที่หลงทางอะหลงทางออกไปจากกลุ่มแล้วแกะในขณะที่ดำแกะดกลุ่มก็ยังเดินที่กลุ่มหนึงก็เดินไปทางเพื่อนๆเดินไปทางหนึ่งในขณะที่นี้เดินสวนออกไปแล้วก็หันกลับมามองเพื่อนที่เจ้ามุ่งไปทางทิศทางเดียวกันฉากที่ยืนกับพ่อ
อยู่คนละมุมนะกับภาพวาดตรงนั้นใน Stairway to Heaven ตรงนั้นน่ะเดินคนละนั้นละแล้วก็พ่อก็บอกว่าถ้ามีอะไรให้เดินเข้ามาบอกพ่อแต่เลือกที่ยังยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งพ่อเดินไปหานะแต่ว่าไม่รู้สิพ่อในเรื่องนี้มันตัวละครพ่อเองอ่ะพ่อไม่เคยชี้ผิดชี้ถูกนะอืมตัวละครพ่อพ่อไม่น่ะจัดวิธีการไม่แบบไม่เป็นคนที่ just จริงๆแต่ว่าสิ่งที่ just ตัวละครตัวนี้มากที่สุดคือความกลัวนอกข้างกลัวสิ่งที่สายตาคนอื่นการมองคนอื่นการมองตัวเองอะที่แตกต่างไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ตามอะไรก็ตามตรงเนี้ยมันเป็นนรกที่อยู่บนดินมากกว่าเป็นนรกหลังความตายนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยตัวละครมันทุกข์ทรมานทันทีเลยนรกในใจหลังเออคือมันจะเป็นแบบ คืออย่างซาร์จะบอกแต่ว่ามนุษย์นรกคือคนอื่นนะนรกคือคนอื่นนะไม่ใช่หมายความว่าคนอื่นนะเป็นนรกสำหรับเราแต่สายตาคนอื่นเนี่ยที่ทำให้เรากลายเป็นสิ่งของเราเป็นสิ่งของหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่คิดอะไรไม่ได้แล้วเป็นสิ่งที่ถูก just อย่างเดียวไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดอีกแล้วสายตาคนอื่นเนี่ยทำให้เราเกิดความอารมณ์หลายๆอย่างกระอักกระอ่วนความกังวลใจความกลัวต่างๆเนี่ยมันมาจากการมองคนอื่นแล้วมันเป็นอารมณ์ของตัวละครตัวนี้ มากกว่าที่จะเป็นการจ้องมองมาจากพระเจ้าเสียทีเดียวก็เลยรู้สึกว่าEP เนี้ยมันอึดอัดมากในความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในโลกใบนี้เอ่อคนอื่นบ้างแล้วกันตอบก่อนตอบก่อนอืมแล้วเทคนิคต่างๆนานาเนี่ยการทั้ง4 EPนี่มันคือแต่คนอื่นอ่ะใช่ไหมบราเธอร์ภาคเองพี่โจเองชื่ออะไรนะเพื่อนของเขาว่าคงเดช เด็กคงเดคงเดชชเองอะไรอย่างเงี้ยบทคงเดชเองอ่ะมันชัดเจนมากเลยนะมึงคิดว่ากูโง่เหรอไม่คิดว่ากูไม่รู้เรื่องของมึงกับนั้นเหรอเพื่อนเองก็ไม่ได้จัดนะไม่ได้ไม่บอกใช่ด้วยว่าถูกหรือผิดแล้วจริงๆเพื่อนเพียงแต่แบบไม่อยากจะรู้ด้วยซ้ำทำไมต้องรู้ด้วยวะแบบศัพท์ที่เอใช้อเออใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึก guilty ความผิดบาปที่มันอยู่ในใจของตัวเขาเองอ่ะว่ากลัวที่จะถูกคนอื่น judge ในขณะที่จริงๆแล้วคนอื่นไม่ได้ judge เลยแล้วก็ท้ายสุดนะที่พ่อบอกว่าที่ชอบนะที่พ่อบอกว่าคือถ้าลูกอ่ะ รู้แล้วว่ามันผิดรู้ว่าตัวเองหลงทางแล้วกลับในทางที่ถูกอ่ะก็จะได้รับการให้อภัยแต่สิ่งที่การที่อภัยที่สำคัญที่สุดกับตัวละครตัวนี้คือให้อภัยตัวเองก่อนถึงจะหลุดออกจากบ่วงตรงนี้ไปได้สิ่งที่เขาจะยากที่สุดคือให้อภัยตัวเองว่าตัวเองได้ทำผิดพลาดไปแต่ก็นั่นแหละตอนจบเองเนี่ยบทของเจมินายเองเนี่ยอืมหรือว่าถ้าที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราเราก็แยกออกไปเราไปอยู่แบบอื่น มันไม่ได้เป็นการหันหลังกับพระเจ้านะตรงเนี้ยการที่ไปเล่นกับตัวละครตัวนั้นน่ะในส่วนตัวมองว่าอย่างศาสนาพุทธเองหรือศาสนาคริสต์เองเขาก็มีหลายนิกายมีหลายอย่างหลายความเชื่อในศาสนาคริสต์ก็ย่อมมีกลุ่ม LGBTQ เหมือนกันที่เขานับถือพระเจ้าอยู่เพราะฉะนั้นน่ะที่ยืนสำหรับคนที่ไม่ได้คิดเหมือนกันที่เนี้ยมันก็อาจจะมีที่อื่นเหมือนกันนะเดาเอานะเดาเอาอืมอืมไม่ผมมองในแง่ที่ว่าถ้าเราถอดหมายถึงว่าถอดโครงที่มันเป็นคริสต์ออกเนาะผมก็ว่ามันก็คือชีวิตของเด็กอ่ะมันเป็น coming of age ซึ่งในวัยในช่วงปีนั้นนะมันคือ Gen X เนาะมันเรื่องพวกนี้มันก็ยังเปิดเผยมากไม่ได้คือมันผิดทั้งในมันผิดแง่ใช่แง่อืม มุมของสังคมทั่วๆไปและผิดในเรื่องที่ดันไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ดี ผิดซ้ำซ้อนอ่ะคือตอนนั้นมันไม่เปิดมันยิ่งเราเลยก็เลยชอบที่ว่าคุณออฟเขาสร้างบรรยากาศให้เราแบบมันย้อนกลับไปจริงๆว่าตอนนั้นจริงๆมันก็ไม่เปิดจริงๆอะเนาะแม้กระทั่งตอนนี้ปัจจุบันโอเคอาจจะมีสมรสเท่าเทียมนู่นนี่นั่นแต่ว่าณตอนนั้นต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องผิดเลยอะผิดทุกประตูอะไม่ว่าจะทั้งศาสนาสังคมคนแวดล้อมอะไรเงี้ยมันผิดทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วมาดูในวัยด้วยม.6ไงอืถูกไหมมถ้าเราคิดหุนหันแบบแล้วจะไปยังไงต่อชีวิตอะ คือตอนนั้นมันไม่มีทางออกให้เลยนะถูกปะพี่ก็ลองคือถ้าเป็นสมัยนี้ยังมีลู่ทางทำอย่างอื่นทำ YouTube TikTok ถ้าตอนนั้นคือถ้าเกิด2 คนนี้ไปแล้วเตลิดไปเลยแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะมันไม่รู้จะไปยังไงทางไหนถ้าหุ่นหันพลันแล่นออกไปอย่างที่ตอนสุดท้ายที่บาสพูดว่าเราหนี
หนีถ้าไปมองในกันเลยถ้าหนีไปแล้วหนีไปทำอะไรไงอย่างที่แทนรักบอกแล้วหนีไปไหนอะแล้วมันจะเป็นยังไงเราเป็นแค่นักเรียนไงนั่นคือความคิดของคนยุคนั้นจริงๆมันคิดอืมมันไม่ได้มีอาชีพที่แบบสามารถทำเป็นยูทูบเบอร์ได้แน่นอนถูกไหมตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีไงคือที่ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าเป้าหมายเดียวของเขาอ่ะเขามีแค่เป้าหมายเดียวใช่แต่ตลอดเขาไม่เคยมีเป้าหมายอื่นตัวแทนรักเองอ่ะพุ่งอยากจะเป็นแค่อย่างเดียวไม่เคยก็เลยกลาย คิดที่อย่างอื่นไม่มีแผนสำรองอ่ะ มันก็เลยกลายว่าเขาก็ดูถ้าไปจริงๆแล้วเขาจะไปกันรอดไหมอย่างเงี้ยถ้ามองในแง่เราเป็น observer แล้วบอกเฮ้ยถ้ามันจะไปกันรอดไหมถ้าหนีตามบาสไปคือแบบยังไงวะเราก็จะมองไม่เห็นไงถ้าเป็นคนในสมัยนั้นยุคนั้นจริงๆเนาะมันยังไม่เห็นรูทางที่แบบชัดอืว่ามมันจะไปกันรอดความรักแบบนี้นะตอนนั้นน่ะถ้าต้องย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าเป็นตอนนี้โอเคมันสามารถได้อยู่ผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างผมว่าคุณเอาเขาพยายาม ทำให้เราเห็นด้วยแหละว่าณสถานการณ์ตอนนั้นน่ะมันตัดสินใจได้แบบแค่1 กับ 2ช้อยมันไม่ได้มีให้เลือกเยอะมันยิ่งกดดันแล้วยิ่งการแสดงของทั้งสองคนโอ้ตายโหงตายหาไปเลยวันนี้ขอโทษมันมีฉากโชว์ของทั้งคู่แบบฉากที่ไต่แทนรักซ้ำไต่ซ้อนเนาะโอ้แทนรัอืม กเล่นดูเนี่ยไต่ซ้ำไต่ซ้อนมากโอ้ค่ะตายทำวนลูปเอออินเซปชันมากๆไม่แล้วคือแบบเราเห็นแบบฉากที่แบบความกระอักกระอ่วนความละอายต่อตัวเองของแทนรักซึ่งแบบ โค้ชทำให้เรารู้สึกกระอักกระอ่วนไปด้วยรู้สึกเอาจริงนะแค่กรี๊ดตัวนึงยังไม่พอจะอ้วกเอาอ่ะอืมจริงมันแบบโอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะอืแล้วพอมาเจอมฉากขายของบาสที่เจมินายเล่นในฉากที่แบบพอรู้ว่าไทยรักน่าจะเลือกพระเจ้าแล้วอ่ะแล้วเขาก็กลายว่าคนที่อยู่คนเดียวกับเขารู้สึกว่าเขามีเพื่อนแล้วคนหนึ่งอ่ะแต่วันหนึ่งเพื่อนไปแล้วอ่ะเขาโอ้ก็กลับแบบไปคิดอีกคนนึงไงคือแม่แล้วแม่ก็อืไม่อยู่อีกโอ้มโหฉากนี้เจมินายก็เล่นเล่นเอาตายอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหตายแล้วเด็กสองคนนี้มันมหัศจรรย์จังวะแล้วก็ยิ่งและยิ่งอย่าลืมว่าเขาสองคนเนี่ยถ้าตัวจริงๆนะเขายังไม่มีประสบการณ์อะไรขนาดนี้หรอกผมเชื่อว่านะคิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งการถ่ายทอดอะไรพวกนี้ผมว่ามันค่อนข้างซับซ้อนในอารมณ์ทำได้ขนาดนี้กับการบรีฟผมพุ่งกับแล้วแบบแนวผมว่าโอ้โหสองคนนี้ไปได้อีกไกลมหัศจรรย์จริงมหัศจรรย์จริงๆมากสำหรับสำหรับป๊อปอะความมหัศจรรย์ไม่ใช่แค่อีพีนี้นะตั้งแต่ต้นเรื่องต้องจนตั้งแต่ต้นจบอะคือบทแล้วมหัศจรรย์ไปกว่าบทคือแบบทำไมถ่ายทอดบทออกมาได้เป็นภาพได้ขนาดนี้วะคือแบบ คือออริจินอลของบทอะมันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะถูกไหมอืมเราถูกพูดเสมอศาสนาความเชื่อการเมืองไม่ให้ถกใช่ปะไม่ให้ใช่เขียนไม่ให้พูดถูกแต่นี่คือการพูดเต็มๆอะแล้วแล้วทำได้กลางอะอืทำแบบมไม่ยัดเยียดทำแบบไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่ทำให้เราตั้งคำถามจนถึงอีพีนี้เรารู้สึกว่าแบบคำถามตัวใหญ่มากเลยว่า การที่เด็กสองคนมันจะรักกันมันต้องยากขนาดนี้แบเลยเหรอวะบนี้เลยเหรอใช่มันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันเป็นความรักที่ผิดตรงไหนวะอ่ะมันอาจจะผิดในกรอบของความถูกต้องว่าคนมันนะเพศเดียวกันผิดแค่ตรงนี้เลยใช่ไหมเกิดผิดยุคแค่นั้นเลยใช่ไหมอืมหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะอือ่ะมอืมแต่ในมุมเดียวกันน่ะในทุกยุคทุกสมัยก็มีไหม อืม ใช่ปะล่ะแล้วอะไรมันถูกอะไรมันผิดแต่การที่แบบซีรีส์แสงนะลงอย่างนี้ลงอย่างนี้คือแบบในทุกอนูที่แบบเวลาแทนรักอยู่คนเดียวอะแสงจะแบบแสงแฟร์พระเจ้าจะมาแต่พออะไรที่มันหลบหลืบอะมันก็ไม่ใช่มีแสงแบบแสงสาดมานะ มันก็ยังมีมันก็เหมือนกับถูกมองยังถูกมองอยู่พระเจ้ารออยู่อะไรสักอย่างพูดไม่ถูกอ่ะแม้กระทั่งพาร์ท 2ของซีดีถูกไหมนัดเจอกันหลังอืมห้องอืมอืมแสงก็ยังมานะแฟร์แบบนี้ลงแบบโอ้โหเราเล่นพระเจ้าช่วยเนาะคือมันถึงได้รู้สึกว่าแบบเด็กม.6อ่ะวัยรุ่นเต็มที่อ่ะกับความต้องการที่จะรักใครสักคนแล้วมันโหยหาขนาดนั้นน่ะ แล้วแทนรักต้องแบบจุ่มหน้าลงไปในน้ำแล้วกรีดอ่ะฉันแบบเธ
ธอทำลายฉันเกินไปแล้วค่ะคุณผู้กำกับคะฉันจะไม่ยอมสิ่งนี้พรุ่งนี้ฉันจะต้องจัดการค่ะสัมภาษณ์นะคะเออไม่แล้วแบบทุกอย่างเลยอ่ะการมันแม้กระทั่งเขียนจดหมายรักต่อกันน่ะแฮปปี้ไหมไม่แฮปปี้เนาะมันแฮปปี้แหละแต่มันโดนกรอบของความแฮปปี้อยู่อย่างเงี้ยอนุญาตให้แฮปปี้แค่นี้พอที่เหลือมึงโดนจ้องอยู่นะอย่างเงี้ยเออจะแอบเอ้ยเพื่อนจะเห็นไหมจะรู้ไหมคือมันแบบมันเป็นความกลัวที่ดีฟมากๆมันกลัวหลายเรื่อง บาสก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะแต่บาสไม่ใช่กลัวที่คนอื่นจะมาจับแบบบาสไม่ได้กลัวผอืมอืมลกระทบกับตัวเองแต่บาสกลัวแทนรักเสียใจกลัวจะกระทบกับแทนรักในสิ่งที่มันจะทำให้เขาแบบเจ็บปวดอ่ะแต่ซีนที่ป๊อบชอบจริงๆเลยคือซีนตอนที่ไปบ้านเด็กกำพร้าไหมใช่ไหมน่าจะเด็กแม่กำพร้าบ้านแสงแม่แห่งแสงบ้านแห่งแสงอ่ะแล้วเราเห็นแสงจริงๆจากแทนรักอ่ะในมุมมองของบาส อืในมมุมมองที่เราเห็นว่าบาสมองแทนรักยังไงเพราะเราก็ยังเป็น observer อยู่ก็อยู่อืมแล้วบาสน่าจะเริ่มตั้งคำถามแล้วว่าเขาอยู่ในที่ที่เขาควรที่แทนรักอยู่ในมุมที่แทนรักต้องการที่จะเป็นมาตลอดและเขายืนได้แบบสวยงามมากๆในมุมนั้นน่ะมันต้องกลับมาตั้งคำถามตัวเองว่าแล้วถ้าเขาไม่ได้ยืนตรงนั้นน่ะมันคือการทำร้ายเขาหรือเปล่าอ่ะอืมเออมันโอ้โหมันเป็นซีรีส์ที่เราตั้งคำถามไม่เลิก การถ่ายทำทุกสิ่งทุกอย่างการบล็อกกิ้งการใช้กล้องที่แบบอ่ะเจมส์ถามแบบเฮ้ยทำไมซีนนี้มันอย่างนั้นก็คือแฮนด์เฮลใช่คือแบบมันไว้เหวี่ยงกับความรู้สึกเราจนแบบกล้องตั้งนิ่งๆไม่ได้แล้ว close up ก็จัดแล้วเหวี่ยงต่อไปอีกแต่ก็ไม่ได้เหวี่ยงแบบเหวี่ยงหนังผีอ่าสิงอ่าอ่าที่มันรู้สึกว่าโอ๊อืมอืมยปวดหัวมันคือเหวี่ยงแบบให้เรารู้สึกเรื่องตามอารมณ์อ่ะเพลงแบบเฮ้ยมันไปยังไงต่อวะมันไปไม่ถูกเว้ยเออแล้วเด็กคนหนึ่งที่แบบ พ่อก็คือเหมือนพ่อก็คือมาสเตอร์พ่อก็คือนะก็เหมือนกับเป็นคนที่เขาพึ่งพิงได้มาก่อนที่จะเจอบาสอะแล้วอีกสเต็ปหนึ่งก็คือพระเจ้าอะแล้ววันเนี้ยทำผิดที่ไม่สามารถบอกพ่อได้ตรงๆอะแล้วการพูดแบบหลบตาแบบนั้นอะโอ้โหวิธีให้คนลุก ให้สิ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นมากๆในอีพีนี้นะกล้องเริ่มงัดละกล้องถ่ายแทนลักมุมล่างขึ้นบน อืมอืมอืมคือการมองแบบเอากล้องถ่ายบนลงล่างอ่ะมันจะทำให้ตัวละครอ่ะดูเล็กเล็กอืค่ามดูไม่มี power แต่การที่เริ่มเอากล้องงัดขึ้นอ่ะสังเกตตอนหลังๆที่แทนลักเริ่มจะแบบหลังจากที่อยู่ในห้องนั้นแล้วลูกประคำมากำไม้กางเขนน่ะแล้วตัวสั่นแบบจนแบบไม่รู้จะยังไงแล้วหลังจากนั้นไม่คุยกับบาสอ่ะ กล้องเริ่มงัดหน้าละเริ่มงัดแบบมุมสูงขึ้นอ่ะเหมือนกับเขากำลังจะเริ่มแบบพลิกกำลังจะแบบกลับขึ้นมาเป็นเขาไหมหรือจะอะไรสักอย่างอ่ะแม้กระทั่งในห้องสารภาพบาปอ่ะก็ถ่ายขึ้นชัดขึ้นเออคือมันเหมือนกับเขาก้าวมาถึงจุดที่อย่างน้อยรู้ว่าตอนเนี้ยไม่แอบแล้วอ่ะซ่อนไม่ได้แล้วอ่ะเออทำต้อให้ตัวละงเผชิญครเขาเริ่มมี ต้องเผชิญหน้า power ในการที่จะแบบเปิดเปิดความรู้สึกของเขาออกอ่ะแบบพ่อผมมีความรักอ่ะเออแล้วการเปรียบเทียบระหว่างตัวบาสอะเวลายืนกับฟิกเกอร์ของเกี่ยวกับศาสนาจะเป็นพระแม่องค์เดียวอืมแต่แทนรักจะมาสาม อ่าลูกอะสนอืใจจะมามสามเออก็คือมีพระเยซูไม่แน่ใจพระเยซูเนาะพระแม่มารีแล้วก็ลูกเอ้ยไม่ใช่พระเยซูไม่ใช่สิพระเยซูตรงกลางเออแล้วก็นี่คือโจเซฟใช่ใช่โจเซฟอืมอืมคือซิมโบลิกต่างๆที่มันแทรกเข้ามาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยขอหายใจบ้างเว้ยอย่างเงี้ยอืมเออพี่ปอนขยี้บ้างปอนแล้วไป ขอพักหายใจก่อน ชิบหายแล้วอยู่ๆก็เอมาถึงฉันออืมเอาตรงๆนะพี่ว่า EP เนี้ยพี่ไม่ไหวอืมไม่ไหวกับการรับพลังจากการแสดงเพราะว่าอืเอาเข้าจริงมแล้วอ่ะ
คือในพาร์ทแรกๆอ่ะมันดูเซ็กซี่ไปหมดมันดูแบบตายห่าแล้วมันแบบไม่ต้องเล่นยังไงให้ดูเลยแล้วรู้สึกแบบไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นแต่รู้สึกว่ามันแบบไม่มีเอ็นซีเลยนะนี่เอ็นซีคือแบบแต่ดูมันดูโป๊จังเลยอ่ะมันโอ้ดูแบบดูโอ้แบบยดูแบบโหโอ้ดนึกออกไหมมันมีความแบบเล่นเราจนแบบโอ้โหตายห่าแบบล่อเราซะน่วมเลยนะคือกล่อมมาด้วยความแบบเซ็กซีนที่ไม่ใช่เซ็กซีนอ่ะมันมีอืความรู้สึมกเย้ายวนแบบโอ้โหแบบ ใชอาร่มณ์ของตัวละครที่มันโปรดเปรอยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกแบบรู้ว่ากูคู่กับมึงรู้ว่ามึงชอบกูรู้ว่ากูชอบมึงแบบใจเราตรงกันแบบโอ้โหตายห่าแบบวนารีสุดอะนึกออกปะคือแบบโอ้นึกว่าตายห่าแล้วแบบแล้วก็มันอัดสน่วมเลยตอนพาร์ทหลังละคือคนละครึ่งอะน่ากลัวมากการเผาทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไฟไม่สามารถเผาความทรงจำได้นะ มันเผาได้แค่หลักฐานที่มันเป็นหลักฐานทางเชิงวิทยาศาสตร์อืมนึกออกไหมแต่มันไม่สามารถเผาความทรงจำออกไปได้เลยและยิ่งเผายิ่งทำให้รอยของความรักนั้นฝังลึกลงไปอีกอืมวิฉันนี่เด็บดำด้วยวันนี้ คือโอ้โหการเผาตรงนั้นมันแบบโอ้ตายห่าเผาอย่างไรให้จำได้มากกว่าตอนที่ยังไม่เผาอืมอันนี้น่ากลัวนะพี่ว่ามันเป็นความน่ากลัวที่ มันอยากจะลืมเนอะแต่ด้วยความที่มันอยากจะลืมแบบเด็กๆอ่ะเผาทิ้งทำลายทิ้งต้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะโยนที่ไหนเดี๋ยวก็ต้องมีคนรู้อะไรอย่างเงี้ยต้องไปเผาเอาแอบอ่ะมันเป็นความกลัวที่มันโอ้โหสุดขั้วหัวใจนะความกลัวสุดขั้วหัวใจจริงๆมันขยาดแบบโอ้โหขยาดแล้วขยงไปหมดอ่ะไม่รู้จะทำยังไงให้กลับมาแล้วสามารถมองหน้าพระเจ้าได้อีกอ่ะจริงเพราะฉะนั้นคือมันเป็นความแบบเดียงสามาก มันเป็นเดียงสาที่ไม่รู้เดียงสาที่มันจำเป็นจะต้องเผาเพื่อให้สลายหายไปแต่ว่ามันกลายมาเป็นฝังอยู่ในใจลึกกว่าเดิมอีกมันเผาแค่ของแต่ไม่ได้อืเผาของจริงมได้เอาความทรงจำไปด้วยมันเอาใหม่มันเผาของทิ้งแต่ความรู้สึกอะยังฉายชัดกว่าเดิมอีกอืมแล้วมันฉายชัดแบบสถานไปหมดอะตอนที่เพื่อนถามอะคงเดชถามอะโอ้โหคงเดชก็รู้เยอะเกินเขาบอกเราเขาไม่อยากรู้แต่เขาดันรู้ แล้วคำถามคือเผาทิ้งแล้วเป็นยังไงอะคือมันแบบโอ้โหเชี่ยกึกมากึกเนาะ คือคงเน็ตมองหมดอ่ะมองตลอดอ่ะเห็นหมดตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เข้ามาร่วมเฟรมด้วยพวกหนึ่แต่พองมันยาวพอมันได้เข้ามาร่วมเฟรมแล้วเจอพูดแบบนี้เข้าไปมันแบบโอ้โหผงะเนาะผงะมากมันโอ้โหแล้วโฟร์ธเล่นแบบแม่งเรียกมิเรียกติที่เรียกโค้ดดีมากอ่ะโอ้โหมิติการแสดงของโฟร์ธนี่คือแบบอืไอ้มเฮียขยี้อะไรขนาดเนี้ยนะเก่งอะไรขนาดนี้หนูเก่งอะไรขนาดนี้ลูกแล้วแบบแล้วมันต้องใช้ประพูดเรื่องการสบการณ์ในการถูกถ่ายทอดนะพวกถูเนี้ยกหรือแบบถูก บีฟกันคุณยังไงตอนคุณออฟกำกับรู้ยังไงที่มันแบบว่ามันทำให้น้องแบบเข้าใจและถ่ายทอดออกมาได้ขนาดนี้เออมันคือการกระโดดลงไปเล่นเป็นตัวนั้นจริงๆนะจริงแล้วเขารู้สึกจริงจริงๆแล้วเทียบค่าตอนนั้นกับเจมินายตอนที่นั่งอยู่ใต้โทรศัพท์สิอือหืออืโอ้มโหคือสองตัวละครนี้แม่งเกินไปมากการเท้าตู้โทรศัพท์แล้วขอแค่ได้ยินเสียงแม่กูจะตายกูจะตายกูจะตายแล้วมีการแบบไปถ่ายตอนที่แบบแม่อัดเสียงนี้ไว้อีกเนาะโอ้อืมมันโอ้ดียเราก็มากมาจบ อะแล้วพี่สินใจก็แบบโอ๊ยพี่เนาะอืมแล้วก็มาจบด้วยซีนนี้อะซีนง่ายๆเอาให้มันง่ายไปเลยคือแม่งแบบโคตรจะ alone in a universe เองคือเด็ดแบบบินที่โทรศัพท์เรานั่งเราทิ้งภาพกว้างเห็นโทใช่รศัพท์เราเห็นเงาตัวเองอืมใช่ข้างๆมันมากน่ากลัวมากเป็นแบบน่ากลัวแบบน่ากลัวเหงามายันเงากคือเป็นซีนที่แบบว่าจำติดตามากกับเจมินายซีนนี้ที่อืแตกมากมแล้วไปเจอแบบอีกซีนหนึ่งคือตอนที่แม่งแบบ Stairway to Heaven คือคนปีนขึ้นไปข้างบนนะแต่เจอืมินายยืนมหันหลังโอ้ my อืม god ยืนหันหลังที่บันไดขั้นสุดท้ายด้วย ตรงเดะเลยโอ้โหแบบโอ้ยใจ
จะอะไรกับขนาดนั้นคุณอ๊อฟคือจะอะไรคนดูขนาดนั้นจะแบบไม่ให้คนดูพักหายใจเลย ไม่ให้เลยจริงๆเป็นซีรีส์ที่สามารถวิเคราะห์ได้ยิ่งกว่าหนังทุกวินาทีจริงๆเพราะว่าหนังมันคือแบบ3 ชั่วโมงจบใช่ไหมแต่ซีรีส์มันคือมี6 ตอนเนี่ยเธอคิดดูดิเขาก็หใส่กชั่วโมงอขนาดยู่นะนี้แบบโอ้โหนี่แบบถ้าเกิดให้ไปดูซ้ำแล้วมาเจาะทีละซีนนะพูดได้คนละชั่วโมงอ่ะ ถู เออถูกแบบสีคิดอต้องอกมากแน่นอนสีที่ใช้แบบโอ้โหตายห่าแบบ อืเขาไปซบกันมแบบเขียวม่วงเธอเขียวม่วงแล้วมันคือซีนที่มันแบบว่าโคตรจะหลืบนึกออกไหมมันเป็นซีนที่แบบว่าเขา2 คนเขียนนัดกันถูกไหมอืมโอ้ my god ใช้มันเป็นเขียวม่วงมันเป็นภูเขาเลนรักมากเร้นรักอืมากจม ริงเป็นแบบแล้ว Brokeback Mountain สุดเราเล่นกัน2 คนเอาตายอ่ะหลังม่านนั้นๆอ่ะอืมไอ้หลังไอ้โอ้ห้องๆเอ้ยนั้นอ่ะแล้วบนที่นอนบนที่นอนนั้นเเสียงเจออมินายไม่ไหวแล้วนะจ๊ะอืมเสียงจิมินายเฮี้ยมากจริงเฮี้ยมากแบบแล้วมุมที่เงยหน้าโอ้โอ้ยยเฮี้ยของมีพี่คือความว่ามันคือที่สุดนะลูกมันสุดคือเรื่องดีนะจิมินายแล้วรีแอคโฟร์คือแบบอะไรโอ้ยอะไร ทำไมเขาคือเล่นกันดีจังวะเอาตรงๆนะดีใจมากที่เห็นนักแสดงไทยทำได้ระดับนี้เอาตรงๆดีจริใจจริงใช่งแล้วก็เขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันในเรื่องการแสดงมากเลยนะเพราะเขาสามารถรับและส่งกันได้ระดับพอดีเออทั้งจริงคู่นี่คือพาร์ทคือเขาเนอร์ที่ไม่เขาเล่นจำเป็นต้องดีมากส่งมาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องพูดอ่ะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีอืมถึงขนาต้องรับดไม่ต้องตรงนี้พูดแค่แบบนิดเดียวแล้วไปได้แล้วเข้าใจแบบโอ้โหเที่ยวคือเกินอ่ะเกินเกินเบไปมากอร์มากเกินไปมากคือมันรอเล่นกับจิตใจคนดูขนาดนี้ไม่ไหวเล่นขนาดนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วการแสดงแล้วส่งพลังขนาดนี้แล้วไดนามิกของเรื่องที่มันกดเราขนาดนั้นน่ะเส้นเรื่องที่พาไปที่แบบโอ้โหบ้างแบบใครก็รู้ไม่ได้อ่ะกูกลัวกูไม่ไหวอ่ะกูกลัวกูไม่ไหวอ่ะ ตายบอกตามตรงเจออีพีนี้กดแบบกดยับเลยอ่ะวี่เหมือนแบบโดนคุณนพนัทลากเอาไปวางไว้กลางสี่แยกแล้วปล่อยให้รถคอนเทนเนอร์ลากวิ่งผ่าน อืมเอ้ย เออมันขอแต่นิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อกี้ได้ที่เลยพี่อ๊อฟพูดมาชอบเพราะว่าก็คิดเหมือนกันเพราะว่ามันคือเหมือน Brokeback Mountain จริงนะมันเป็นแบบหุบเขาเร้นลับจริงนะตอนที่เขาอยู่ด้วยกัน2 คนเนี่ยตอนที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครมานั่งจับจ้องเขานะเขามีความสุขมากเลยนะแม้ว่าจะเป็นความรักที่ต้องแอบต้องซ่อนก็ตามแต่เมื่อมีการจ้องมาจากคนอื่นการที่คนอื่นรับรู้ความรักนี้แล้วเนี่ยความทุกข์ความกลัวมันก็เลยเกิดขึ้น ทั้งที่ตอนที่รักกันเนี่ยเขาไปสุดนะเขาไม่ได้กลัวนะตอนนั้นน่ะความกลัวมันบังเกิดขึ้นมาเมื่อมีการจ้องเมื่อมีการรับรู้จากผู้อื่นอย่างแท้ทรูตรงเนี้ยมันความกดดันของมนุษย์น่ะนี่บอกว่าต้องจะบอกว่าเพราะถ้าดูคนหนึ่งที่หันหลังให้กับพระเจ้ากับคนหนึ่งที่ยังศรัทธาในพระเจ้าอยู่เนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาไปอยู่ในนรกได้เนี่ยมันไม่ใช่ the last judgment ที่ตอนที่ตายแล้วนะแต่มันคือตรงนี้แหละบนดินนี่แหละ here on earth นี่แหละว่าอันเนี้ยคือนรกที่ทำให้เขาทุกข์ทรมานแล้วนะความน่ากลัวอืมของคุณนพนัทคืออะไรรู้ไหมอีหลังจากหุบเขาเลนหลักนะฮะคุณพ่อไม่เรายังไม่รู้เลยด้วยว่าเป็นใครเขามาแค่เงาใช่เขาไม่น่าจะจำเป็นพ่อเป็นต้องใส่นะเป็นตัวเห็นเงาแว่นเลย คนอื่นก็ใส่แว่นได้นะถูกไหมเอาตรงๆเพราะว่าเอาเข้าจริงคืออย่างนี้เขาไม่จำเป็นต้องโผล่มาเป็นตัวเขาแค่เงาอ่ะก็ทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันแบบอกสั่นขวัญผวาขนาดนี้แล้วอ่ะผ่านผวาคิดจริงเอาดิแบบโอ้โหที่สุดแล้วอ่ะแล้วก็การที่แบบเงาที่มันแบบสุดท้ายที่มันปุ๊บแล้วก็ครอบงำอยู่ที่ไม้กางเขนนะนึกออกไหมแล้วก่อนจะไปมันก็คือแบบๆอืสุดท้ายมคือหลุดออกจากไม้กางเขนได้คือแบบอะไรขนาดนั้นวะ แล้วมาแค่เงาอ่ะเอาแค่เงาเทคนิคก็ดีนะเพราะตอนที่เปิดน่ะ2 คนนี้ก็เป็นเงานะแอบเป็นถูอยู่หลักงอยู่หลัถูงกผ้าโผล่มาแค่หัวถูกแล้วเอาชาโดว์ปัภาพนี้มาปเปตมาเป็นเงากเอาเออเอาภาพ2 ภาพอะเงากับเงามาเล่นชนกันเอามาซ้อนกันนะรีมายเนาะเราอะอืโหมแล้วคือใช้เทคนิคอะมารีมายเราแต่ว่าภาพสองใช่ภาพเนี่ยแม่งคนละอารมณ์เลยอารมณ์เลยคนละอืมอารมณ์จริงๆคือแบบโอ้โหตายห่าแล้วแล้วอีตอนนั้นคือแบบโอ้โหเหมือนโป๊ะเหมือน2 คนนี้มันโป๊ะอยู่หลังผ้าอืมนึกออกไหมมันทำให้เรารู้สึกแบบหูหวามไหวอะไรขนาดนั้นวะใช่คู่เนี้ยแค่จับมือเรารู้สึกสยิวไปหมดแล้ว เอาเรียกว่าแค่หวามไหวจับมือก็ปะ ตายแล้วค่ะเออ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 มันแบบโหเหี้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยิ่แค่คนงแบบ จงมือกันเรายังรู้สึกฉันงงเหมือนกันนะ แล้วคือความอ้อยส้อยแช่มช้าในการจับรวบเอแล้วปล่อยให้อเล่นแบบโอ้โหเชี่ยวสิ่งที่ทำป๊อบคิดว่ารสชาติของซีรีส์เรื่องนี้คือความปล่อยอืมปล่อยไหลเทคไหลไทม์เนาะเทคไทปล่อยม์อืมไปเลยอืมตัดต่อแต่ละโมเมนต์คือบทจะปล่อยเลยเออปล่อยตามอารมณ์อ่ะปล่อยปล่อตามยเลยปล่อยไหลแบบมาฟีลลิ่งกอ่ะๆแต่ไอ้ความปล่อยไหลนี่แหละที่แบบเฮ้ยอยู่ใต้น้ำมานานเลยขอหายใจหน่อยเออปล่อยนิดนึง ใครลากกูขึ้นข้างบนทีสิ เออแล้วแต่อีกอันหนึ่งที่เป็นซิมโบลิกชัดมากๆก็คือไอตอนที่แอบซ่อนกันอยู่ในห้องเก็บเตียงอะนะอืมห้องเก็บฟูกอะนะพอเกิดแค่ได้ยินเสียงคนเดินดังแตกแต่แตกแตกอย่างที่พี่ปอนบอกอะสิ่งแรกที่แทนรักทำคว้าไม้กางเขนขึ้นมากอืมำคือแบบขอให้พระเจ้าช่วยอืมเออแต่แต่สิ่งที่กลัวอยู่ตอนนี้คืออะไรแล้วคนอื่นรู้แหละกลัวเขารู้เพราะว่าผิดต่อพระเจ้าแต่ขอให้พระเจ้าเราช่วยช่วยเออ แต่มันแล้วอีกอันที่มาสเตอร์ภาคก็ชอบนะ คือแบบสวเอาดขอตรงเลยอะให้ได้โควต้าอืมนักบอลน่ะๆ EP เนี้ยมีตรงไหนไม่ชอบมั้งเรื่องนี้ไม่ใช่ EP นี้เรื่องเนี้ยมีตรงไหนไม่ชอบมั้งไม่ชออันนี้บไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบมากสั้นเกินๆหายใจหก ไม่อ EP อกเหนื่อยแต่จริงหายใจไม่ออกจริงมันแบบโอ้โหเรื่องอะไรเนี้ยมันกดอะไรเราขนาดนี้เนอะอืแต่ในคก็อย่างที่เราวามรู้สึกนะพูดนั่นแหละว่าเข้าใจว่าทำไมต้องมีแค่หก EP ละเอียดขนาดเนี้ยขนาดทุกอย่างในทุกมิติอะมันมี EP เยอะกว่านี้คงต้องใช้เวลาทำนานมากเออแล้วมันจะจบยังไงอ่ะนั่นน่ะสิก็แค่อีพีเนี้ยตอนจบแบบโอ้โหถึงบอกว่ามันฉันไม่ขำๆไม่ฉันไม่เอาไซเลิกเลยอะโศกนะฉันไม่เอาไซโศกฉันให้เขารักกันพี่ว่าสำคัญน่ะพี่ว่าวิธีการอืมวิธีการเดินเรื่องของเขาอ่ะมันมันไม่จัดอยู่แล้วว่าอะไรถูกอะไรอืมผิดเพราะฉะนั้นถูเนี่ยกพี่ว่ามันน่าจะจบแบบปลายเปิด ให้คนดูตัดสินเอาให้คนดูตัดสินเอาอะไรอย่างเงี้ยว่าที่สุดแล้วตอนนี้เนี่ยการเป็นพระสงฆ์จะมีความรักได้หรือเปล่าแล้วไงมันเป็นยุคนี้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าลืมนะว่า EP 1เราแฟลชแบ็กมานะใช่เรามาจากตอนที่จะมีนายขับรถแบบแล้วตอนนั้นเข้ามาก็นึกออกมาเออซึ่แต่เรางมันก็เป็นก็ไม่รู้ไงยุคนี้แล้ว ว่าใครบวชอาจจะเป็นคงเดชบวชหรือเปล่าถูกแล้วเขาก็เป็นเพื่อือนที่แบบว่ามมีอะไรนะเขาเรียกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนอย่างคงเดชบวชแล้วทำไมไทยรักไม่มากับบาสไปเลยแต่นักอาจจะอยู่หรือแล้วเอ่เออออาจจะอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่าอะไรองเงี้ยคิดย่างนี้อะไรอย่างนี้อืมซึ่งไทยรัฐอยู่วัติกันไง แรงมากหนักไปสุดเลย แรค่ะงกว่าแรงกว่าแรงสุดจริงแรงกว่าๆไม่แต่ว่าในส่วนตัวพี่รู้สึกว่าในความในเราจะบอกว่าไงดีอะคือทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันฉายชัดจากภาชนะของที่บรรจุความทรงจำของตัวละครแล้วเอามาฉายใหม่นึกออกมาเอามาเล่าใหม่ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ซึ่งภาพแรกที่เรารับรู้เนี่ยก็คือภาพของปีนี้ถูกต้องปัจจุบันภาพของอืมปีนี้ปัจจุบันเพราะมันมีการพูดถึงเรื่องกฎหมายสมรสเพศเดียวกันเท่าเทียมถูกไหมอือะไรอย่างเงี้ย มแล้วก็คือพี่ว่ายังไงก็ตามแต่การจบอีพีหน้ามันควรจะกลับมาปัจจุบันโอ้มันน่าจะแบบว่าเพราะเขาก็คงไม่จบอยู่ในห้องน้ำนั้นหรอกมันนึกออกปะอันที่หนึ่งอืมอะไรอย่างนี้มันต้องแล้วก็ด้วยแล้วในความที่เขาไม่จัดเขาปล่อยให้คนดูได้แบบเพราะคุณพ่อก็ไม่จัดเห็นไหมไม่มีใครจัดเลยใช่ไม่มีใครจัดเพราะเพราะเลยอ่ะเพราะพ่อไม่ just ก็เลยเป็นทางที่คิดได้ว่าอาจจะจบแบบแฮปปี้ก็ได้นะเรีนึกมายกว่าเขานึเขาเลือกกออกมาเขาเลือกที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถูกปฏิเสธจากศาสนาไงถูเพราะกถูกพ่อไม่ได้ just ว่าความรักของเขาผิดบาปนะใน EP แต่มันเนี้ยก็จะยากเพราะว่าที่แทนหลักพูดไงว่าเราเป็นนักเรียนทุนไอ้คำนี้แหละเขาอาจจะแล้วสมัยสอนกัดฟันจน้อยนจบไงแย่งกันไงอืมเป็นไปอาจจะได้ที่แบบว่าก็ไงก็รอเวลาไปไง อืมอืมอืมแต่มันต้องอดทก็ชอบที่คุณพ่อนแหละพี่ว่าแบบว่าให้ถามตัวเองอะว่าความรักนี้มันนำพาเราไปที่ไหนอะอืมอืมอืม เป็นเอคำถามที่ดีอมากนะดีใช่มากจริงแล้วมาจะปิดแล้วก็จบที่แบบบาสแบบ
แล้วถ้าพระเจ้าสอนให้เรารักกัน แล้วเรารักกันไม่ ทำ ได้ ไม่ได้ ทำยังไง ใช่ อืม เจ็บมาก ที่ นะอัน แต นี้ กเนาะอันเนี้ยคือแบบสวนแบบสวนทุกดอกแล้วบอกว่ารักกันนึกออกปะ แล้ว จ แทนรั ริ ก ง ตอบสนองด้วยการอะไรเดินเข้าไปก ๆ อ ก่อ ด นเลย เอ อ่ะ อแล้วเขาก็บอกรักกันแล้วเนาะดี อืม ออฟลอ เพ ง ล ถาม ง คำถาม ก็ นั้นกับ มา พี่เจมส์ ด สิ นตรีก็ใช่แบบ ฮะ โอ้โหมันปอมรู้สึก ค ว่าเรื่อ วาม ง รัก นี้มัน อะ personal ความ มากเลยอะไรนะ อุ๊ย ให้ค พี่ วาม เจ รัก มาเหรอ เออ ดูหน้าสิช่วยดูหน้ามาด้วยค่ะ ชีวิตนี้ไม่เคยรู้จักความรักที่จะแต่ lust กับ โอ้ LUST เธออย่าพูดว่าเธอรู้จักลัสค่ะ เพราะว่าเธอไม่ถูกการบำบัด ก็เลยรู้จักไปเรื่อย เออ ฉันบอ ๆ ได้ ก แต่ ว่า รู้จักไปเรื่อย I know your lust is love นี่ที่พยายามทำให้แบบมันสนุกขึ้นมันตลกขึ้น เพ เพ ราะ ราะว่า ว่า เรา เมื่อ ไม่อยาก กี้ จมนะเอาโดยดีพูด ใช่ ตามตรงเราไม่อยากจม ๆ เลยขนาดนั้น เราก็เพราะคุณค่าของพี่เชื่อว่าคุณค่างานนี้มันแบบโอ้โหมันมหาศาลนะเรื่องตอนนี้มันเอาตรงๆนะ หนักแบบหนักกว่าตอนที่เอาตรงๆหนักกว่าตอนที่แบบว่าพูดแบบปมของครอบครัวบาสอีก เพราะมัน อืม คือหมายถึงว่าน้ำหนักของ น้ำหนักของอารมณ์นะ ที่เราแบกอะที่คนดูแบกอารมณ์ของเรื่องอะหนักกว่าอีก อันนั้นน่ะมันมีความรู้สึกแบบช็อกและเข้าใจและรวมถึงแบบเอาเข้าข้างตัวละคร ไม่เพราะเรา แต่ ตอนนี้เราเอาใจช่วยตัวละครทั้งคู่ไง ไม่แต่ตอนนี้เราต้องช่วยตัวเองก่อนนะเอาดี ถูก ๆเหนื่อยเหลือเกิน แนะนำยาไมเกรนก่อน อันนี้ก็เราสามทุกคนถ้าทุกคนดูแล้วรู้สึกแบบว่าปวดหัวไมเกรนสั่งได้เลยนะ อันนี้เรา เราต้องหาทางช่วยตัวเองด้วย พู แต่ ดแล้วคลายปั๊บนะ แล้วเราก็ต้องหาตัวช่วยอย่างการที่บอกว่าทุกคนสามารถสนับสนุนเราได้นะ ใช่ ใช่ ถ้า ป ตอ ระ น เมิ นี้ น แบบ เล ว่าย ถ้ายอดเด้งมาปังนี่หายปวดหัวเลยนะ หายใจออก เออ แรง รี มา แค ก ปได้อีกรีแค ห ป น้า ได้อีก เงิ 4 ชั่วโมง มาก นะ พี่ป๊อป เออ หลับ แต่เราบอกได้เลยค่ะ พร้อม พี่1 บาท1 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 บาทเข้าไปรัวๆค่ะพี่ มาแล้วก็รับจ้า ไม่เท่าไหร่ก็ลา เรารับหมดจ้ะ เพราะเอาเข้าจริงมันคือ เออ กำลังใจแหละกำลังใจเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราพูดไปหรือสิ่งที่เราชวนทุกคนคุยไปมันรู้สึกมันเหมือนได้อะไร มันเหมือนกับตัวที่ตัวละครให้เราอ่ะ มันได้เยอะเหลือเกินอ่ะ มันได้แบบหูได้ตระหนักรู้ในหัวใจตัวเอง มันได้แบบกลับไปทบทวนความคิดความทรงจำและรวมถึงประสบการณ์เก่าๆและคุณค่าเก่าๆที่เราเคยได้รับรู้ศาสตร์และศิลป์ของศิลปะมา แล้วถึงเอามาพูดมาคุยกับทุกคนในวันนี้ได้อะไรเงี้ยครับพี่ว่าจริง ๆ แล้วการที่ดูซีรีส์1 เรื่อง แล้วมันให้คุณค่ากับเหมือนกับที่ความรักมันพาเราไปอยู่จุดไหนอ่ะอันเนี้ยมันดีจริง ๆ นะมันทำให้เรารู้ได้เลยว่าแบบว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมามันมีคุณค่ากับเราจริง ๆ การที่เราเป็นตัวของเราได้ขนาดนี้ตอนนี้เนี่ยมันคือแต้มที่แทนรักเขาพยายามเก็บมาเหมือนกันนะรู้สึกดีจังเลยครับ คือ ขอบคุ เชื่ ณ อว่า ทุกคนผ่านความรักมา ใครมีแบบฟีลแบบแอบรักต้องห้ามก็มาพิมพ์เมนต์กันนะ เหรอ เออ มาเล่าให้เราฟังได้ ฉันอยากใส่ใจเรื่องความรักให้มากเธอ ห ช ร อ อบ มาก ปากฮีไดอารี่เหรอ เริ่มเลย ก็มาพูดมาคุยกันนะครับ ก็นี่ก็อีกเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเราก็คือมาคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้ว พวกเราไม่เคยซื้อแอดไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่เนาะมันก็ไม่เคยเห็นขึ้นว่าปากฮีชาแนลแล้วมีแอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะของเรามันคือแบบออร์แกนิกล้วนๆเนาะทุกคนเนาะมาฝากกันด้วยเพราะว่ายิ่งมีเรื่องราวแบบนี้มากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งจะสามารถมั่นใจเนาะที่เราจะขออนุญาตเข้าไปคุยกับผู้กำกับขออนุญาตเข้าไปคุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนครับมาช่วยกันตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะหรือ ช่วยกันดันหน่อย subscribe ไหมรู้ไหมหัวใจไหมแชร์ไหมหรือกดกระดิ่งไหมอันนี้ก็เป็นช่องทางสนับสนุนพวกเราเช่นกันนะครับฝาก แช ด้วย ร์ไป เนาะ เลยแฮชแท็กด้วยนะพี่ปอน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าไปพูดไปคุยกับพวกเอาคลิปเราไปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยฝากติดแฮชแท็กหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ไม่ได้ว่าไม่ได้ขอเครดิต แต่ว่าอยากไปคุยด้วยว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไรกัน ฉันอยากรู้ไง จะได้รู้ว่าชอบอะไรตรงไหนมัน ชอบ โดน ไหนประเด็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเอาไปแท็กไว้แล้วก็บอกว่าเฮ้ยดูพี่เขาคิดดิอะไรเงี้ยจะได้เป็นการชวนเพื่อนมานี่ก็ขอบคุณมากจริงๆนะทุกคนนะ ใช่ เลยครับ หลายคนน่ารักทำคลิป ใช่ สั้นๆ น่ารักมากๆจริงขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีนี้นะครับขอบคุณจริงๆพี่เชื่อว่าคุณออฟมาดู แล้วคุณออฟรู้สึกดีใจแน่นอน เพราะว่าเราคุยกันได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ พรุ่งนี้ แล้ว โดนแน่ พรุ่งนี้เธอโดนแน่ออฟฟี่โดนแน่โอเคครับวันนี้พวกเรา4 คนต้องขอบคุณ ก่อ ทุ น กคน ที่จะมอบ มาก โกลเด้นก ๆ โล ยัง ฟ ไง ต้องจัดให้หนักๆ จัดก่อน ที่จะมอบโกลเด้นกโลฟต้องจัด ต้องทุบให้น่วมก่อนหมูฝอยจะอร่อยต้องทุบ อืม เนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเอาเป็นหมูฝอยวะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พวกเรา4 คนคงต้องลากันแล้วเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ ครับ แต่วันนี้ Ticket to Heaven เด็กชายไม่ไปสวรรค์ อืม ที่5รีแคปจบแล้วจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตึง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 